อุ๊ยเจอนี่น่าสนใจชุดหม้อไฟไส้วัวซุปสไปซี่มิโซะกับซุปหม้อไฟไส้วัวสไตล์ญี่ปุ่นแพ็คละ199 บาทมีไส้วัวหรือเปล่าวะเดี๋ยวต้องลองไปถามเจ้าหน้าที่ว่ามีหรือเปล่าวันนี้เราจะมารีวิวอาหารที่เราซื้อจากที่ดองกินะคะเป็นชุดหม้อไฟไส้วัวซุปสไปซี่มิโซะสำหรับ2ที่ซื้อวันนี้นะหมดอายุพรุ่งนี้นะคะในแพ็คนี้เนี่ย199 บาทอย่างนี้แปลว่าถ้าเราซื้อตอนเย็นเขาจะลดราคาป่ะไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเขาหน้าไปสืบดูเดี๋ยวเขาหน้าไปทดลองไปซื้อลองซื้อตอนเย็นให้กล่องมาดูกันนี่ครับเฮ้ยมีกระเทียมด้วยอ่ะกระเทียมกับกุยช่ายกระเทียมกุยช่ายแล้วก็มีผักกาดผักกะหล่ำปลีนี่แล้วก็ข้างในเนี่ยข้างล่างเขาจะมีซอสให้กับนี่ซอสสไปซี่มิโซะแล้วก็มีอันนี้ไส้วัวซอสรู้สึกว่าจะมี2ถุงนะเฮ้ยเราเห็นนะเขาขายไส้วัวแยกอะนี่มีซอส2ถุงนี่ไม่มันต่างกันนะเขาบอกมีซอส2ถุงเหมือนกันไม่รู้ซอสนั่นแหละสรุปซอสเดียวกัน2ถุงเหรอเดียวกัน2ถุงแล้วก็นี่เหมือนกันเลยเราเห็นเขาขายแยกนะสำหรับทำยากินิกุอันนี้อย่างเดียว175 บาทอันนี้มีผักก็คุ้มนะ199โอเคเติมน้ำ500 ml ลงไปในหม้อแล้วก็ค่อยๆประมาณนี้ก่อนนะแล้วก็ใส่ซอสเขาให้มา2ถุงนะคะคนให้เข้ากันสีสวยใช้ได้เราปิดฝารอนะเดือดเลยเป็นตรงแล้วเดี๋ยวเจอกันเดือดแล้วกระเทียมด้วยแปลกกระเทียมเราว่ามันจะเหมือนซุปกิมจิวะแล้วเดี๋ยวเราก็รอให้เดือดกดผักให้ก่อนเดี๋ยวเราเดือดทีแล้วเราก็ใส่ไส้วัวเนาะปิดฝาให้มันลงเดี๋ยวเร่งไฟได้นะว้าวมาใส่ไส้ต่อไปใส่ไส้วัวซองนี้เดี๋ยวเหมือนอะไรอ่ะโอ้ควันขโมงนี่ไงใส่ไส้วัวไปแล้วสีสันสวยงามน่าจะเสร็จแล้วแหละปิดไฟเลยไหนขอดูไส้วัวหน่อยเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้มันอยู่ในนั้นสักพักหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวให้มันคลายตัวนะคลายอุณหภูมิแล้วเดี๋ยวเราก็ชิมกันเป็นอย่างไรนี่เป็นประมาณนี้ชิมสุกก่อนสีแดงดีจังหอม
อร่อยหอมเผ็ดนิดเดียว ไหนชิมไส้ดิเป็นยังไงรสชาติเหนียวไหม เหนียวอยู่ เหนียวอยู่ แต่หอม หอมเลยเหรอเข้ากันไหมสรุปเวิร์กไหมซื้อมาเล่น หอมมัน ซื้อมาทำ อร่อย อร่อยนะโอเค ไปหาซื้อมาทำกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ไปทานก่อนนะครับ